ดวงเมืองปี 2562 ถึง 2563 ระวังคลื่นความร้อนพายุไฟเหตุการณ์จะซ้ำรอย 11 กันยา 2544 นายวันและ 14 ตุลา 2516 วันมหาวิปโยคหรือไม่ โดยหมอพงษ์ขอนแก่น ดูภัยพิบัติทางธรรมชาติโลกร้อนคลื่นความร้อนสูงช่วงดาวมฤตยูหนุนธาตุไฟธาตุลมปี 2562 ถึง 2563 ในการบอกกล่าวเรื่องของดวงดาวตามดวงนำมาพยากรณ์เกี่ยวกับภัยธรรมชาติว่าช่วงใดเกิดอะไรขึ้นดังที่เคยบอกไว้ว่าในปีพ.ศ. 2560 ถึง 2562 ถือเป็นปีคาดอายุของดวงเมืองคือดาวราหูจรเข้าราศีกรกฎมีดาวจันทร์ธาตุน้ำตั้งรับออกการพยากรณ์มาว่าจะมีเหตุการณ์คือเหมือนน้ำจะท่วมโลกไม่แต่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นต่อมาก็เป็นเรื่องให้ระวังเกิดสงครามก่อการร้ายก็จะเห็นว่าอเมริกาเคลื่อนกองทัพจะถล่มเกาหลีเหนือเมื่อเหตุการณ์ตึงเครียดจึงดูดวงดาวแล้วก็บอกไว้ใน YouTube ว่าถึงอย่างไรก็ไม่ได้รบกันหรือเกาหลีเหนือถูกถล่มสาเหตุเพราะดาวบาปเคราะห์จรไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกันเรื่องการเกิดสึนามิบอกไว้ให้ระวังปี 2561 ลงไว้ใน YouTube เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2560 และได้บอกเรื่องราวนี้ในพันทิปเช่นกันปรากฏว่าในวันที่ 28 กันยา 2561 สึนามิได้ถล่มเกาะสุลาเวสีประเทศอินโดนีเซียจริงๆในเรื่องที่บอกถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกี่ยวกับโรคร้อนระวังโรคร้อนระวังพายุไฟก็ได้แจ้งไว้ใน YouTube เมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมาจึงนำมาย้ำอีกครั้งในเรื่องนี้ในการอ่านดวงดาวทางโหราศาสตร์ต้องทราบว่าแต่ละราศีเป็นธาตุอะไรและดวงดาวแต่ละดวงเป็นธาตุอะไรนี่คือหลักๆที่นำมาออกคำทำนายที่บอกว่าให้ระวังปีพ.ศ. 2562 ถึง 2563 ซึ่งย้ำมาตั้งแต่ปลายปี 2560 โดยดูจากดาวเสาร์ธาตุไฟจรเข้าราศีธาตุธนูธาตุไฟเริ่มวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 ดาวราหูธาตุลมจรเข้าราศีเมถุนธาตุลมเล็งกับดาวเสาร์ธาตุไฟและวันที่ 3 มีนา 2562 ถึง 2563 ดาวพฤหัสธาตุดินจรไปอยู่ราศีจรไปอยู่ธาตุไฟกุมกับดาวเสาร์ธาตุไฟในช่วงปี 2562 ถึง 2563 จะเห็นดวงดาวโยงถึงกันคือที่ราศีเมษธาตุไฟมีดาวมฤตยูกุมอยู่ที่ราศีเมถุนมีดาวราหูที่ราศีธนูมีดาวพฤหัสและดาวเสาร์ทับดาวพฤหัสและดาวเสาร์เดิมของดวงเมืองสำหรับผู้ที่ไม่ทราบวิชาการอ่านดวงดาวก็ลองไปเรียนรู้ดูขอยืนยันว่าการอ่านภัยพิบัติต่างๆที่นำมาบอกกล่าวต่างๆก็ดูอย่างนี้เมื่อลากเส้นจากราศีเมษมาหาราศีเมถุนและลากไปที่ราศีธนูและลากต่อไปยังราศีเมษก็จะทำมุมเป็นสามเหลี่ยมชัดเจนจึงนำมาออกคำพยากรณ์ว่าในปี 2562 เริ่มตั้งแต่ปีเดือนกุมภาพันธ์ถึงปี 2563 สิ่งที่ต้องระวังคือ 1. ระวังภัยพิบัติทางธรรมชาติคือคลื่นความร้อนอุณหภูมิความร้อนของโลกสูงระวังไฟพายุความแห้งแล้งมรสุมน้ำท่วมฉับพลันข้อที่ 2. ให้ระวังสังเกตช่วงเกิดนายวันวินาศกรรมถล่มตึก World Trade อเมริกาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2544 ดาวราหูจรเข้าราศีเมถุนสัมพันธ์กับดาวพฤหัสซึ่งช่วงนั้นดาวพฤหัสกุมอยู่กับดาวราหูที่ราศีเมถุนแต่ปี
2562 ถึง 2563 ดาวราหูเล็งกับดาวพฤหัสที่ราศีธนู ก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอเมริกาจะถล่มใครหรือใครจะถล่มอเมริกาหรืออเมริกาจะรบกับใครหรือปั่นป่วนอะไรเรื่องอะไร ข้อที่ 3 ให้ระวังเหตุการณ์บ้านเมืองระวังดาวสลับเรือนดูดาวเสาร์และดาวราหูที่ราศีเมถุนและราศีธนูเมื่อเข้าช่วงปี 2562 ถึง 2563 ดาวราหูอยู่ราศีเมถุนดาวเสาร์กลับไปอยู่ที่ราศีธนูซึ่งตรงกับเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 คือเป็นช่วงที่เกิดวันมหาวิปโยคของประเทศไทยจะซ้ำรอยหรือไม่ก็ต้องระวังในช่วงปี 2562 ถึง 2563 ก็ดูว่าใน 3 เรื่องจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างหรือไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเลยบันทึกโดยหมอพงษ์ขอนแก่น